และในพื้นที่อำเภอสามงามและวชิระบารมีของจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายต้นไม้หักโค่นกีดขวางเส้นทางหลายจุดค่ะกระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างอีกด้วยนะคะพันโทสิงห์ศักดิ์จันทร์ประสิทธิ์ผู้บังคับกองพันทหารสื่อสารที่23จึงได้ร่วมกับปกครองส่วนท้องถิ่นไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือก็พบว่ามีบ้านเรือนใน5 ตำบลที่เสียหายถึง25 หมู่บ้านรวมแล้ว300 หลังคาเรือนค่ะ